โครงการฝึกอบรมหลักสูตรต้นกล้าข้าราชการพาณิชย์รุ่นที่ 1 ปีงบประมาณพ.ศ. 2567 จัดโดยสถาบันกรมพระจันทบุรีนฤนาถเป็นหลักสูตรสำคัญในการพัฒนาข้าราชการพลเรือนสามัญที่อยู่ระหว่างทดลองปฏิบัติหน้าที่ราชการ โดยหลักสูตรต้นกล้าข้าราชการพาณิชย์มีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อปลูกฝังปรัชญาการเป็นบุคลากรภาครัฐที่ดีเสริมสร้างสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นสำหรับการปฏิบัติราชการสร้างความรู้ความเข้าใจในบทบาทภารกิจของกระทรวงพาณิชย์เสริมสร้างเครือข่ายบุคลากรภาครัฐรุ่นใหม่ในการทำงานเชิงบูรณาการการฝึกอบรมครั้งนี้มีบุคลากรเข้าอบรมรวมทั้งสิ้น98รายประกอบด้วยข้าราชการส่วนกลางจำนวน57รายข้าราชการส่วนภูมิภาคจำนวน41รายการฝึกอบรมแบ่งเป็น3ช่วงได้แก่ช่วงที่1การเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านระบบ e-learning ระหว่างวันที่27พฤษภาคมถึง7มิถุนายน2567จำนวน3หลักสูตรช่วงที่2การบรรยายในรูปแบบห้องเรียนระหว่างวันที่10ถึง13และวันที่17ถึง21มิถุนายน2567ณโรงแรมแกรนด์ริชมอนด์จังหวัดนนทบุรีและช่วงที่3กิจกรรมฝึกปฏิบัติการพัฒนาบุคลิกภาพและการทำงานเป็นทีมระหว่างวันที่14ถึง16มิถุนายน2567ณโรงแรม2,000 บุรีจังหวัดสุพรรณบุรีสิ่งสำคัญคือทีมของเราผมว่าอย่างเช่นกิจกรรมที่พูดนี้จะเป็นมากก็คือ1ไม่มีใครเก่งทุกอย่างเราจะต้องพูดthe right man on the right job นะครับและที่สำคัญคือการเชื่อใจระหว่างกันไม่มีใครเก่งที่สุดผมว่าอันนี้จะเป็นหลักสูตรความสำเร็จนะครับ